สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นตัวของฟ็อกกี้นะครับในการฉีดน้ำนะครับหัวมันเสียทีนี้จะมา DIY ซ่อมแซมกันนะครับตรงส่วนหัวเนี่ยนะครับ